กุ้งบ่อเล็กอัตราแน่นสูงไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมมากกว่ากุ้งบ่อใหญ่เพราะเราใช้น้ำน้อยว่าขี้เราจัดการได้ดีว่าเพราะฉะนั้นบ่อเล็กมันถึงโอกาสป่วยน้อยกว่าบ่อใหญ่นี่คือที่มาของการจัดการไงว่าแค่นั้นเองอันนี้เรามาที่หลังสวนนะคะฟาร์มของพี่พันกวีค่ะที่ดูดน้ำแล้วมาพักบ่อ1บ่อ2บ่อ3ครับบ่อ1ลงบ่อ1บ่อ2บ่อ3พร้อมใช้บ่อ1นี่คือให้เวลามันตกตะกอนเองเหมือนทิ้งไว้แล้วก็ใส่คลอรีนด้วยตีไปพัดให้คลุกเคล้าเสร็จแล้วก็ทิ้งเวลาให้มันตกตะกอนใช้เวลานานไหมคะก็24 ถึง 48 ชั่วโมงบ่อ1บ่อ2ใช้ออกจากทะเลแล้วก็พักทั้งคู่สมมติเรามีเชื้อตั้งต้น500 ล้านตัวครับคุณถ่ายน้ำ50% เลยเชื้อคุณตั้งต้น250 ล้านวันรุ่งขึ้นมันแต่เท่าตัวก็คือ500 ล้านถูกไหมวันเดียวเองแต่สมมติว่าบ่อเล็กเลี้ยงมา15 วัน1เป็น2เป็น4เป็น8 15 วันเชื้อคุณตั้งต้น10,000ว่าถ่ายล้างบางเลยถ่ายหมดเลยเชื้อคุณตั้งต้น1ไหมคุณใจน้ำแค่นิดเดียวพอไป30 วันคุณถ่ายน้ำล้างบางไม่หมดเชื้อคุณก็ตั้งต้นนิดเดียวสัมผัสเชื้อในระดับ 10,000 ตัวไม่เคยสัมผัสในระดับหลักแสนเลยเพราะฉะนั้นบ่อเล็กมันถึงโอกาสป่วยน้อยกว่าบ่อใหญ่นี่คือที่มาของการจัดการไงว่าแค่นั้นเองแต่ถ้าบ่อเล็กมักน้ำไม่ถ่ายเลยไปเร็วกว่าบ่อใหญ่ล่ะเพราะมันไม่มีสิ่งแวดล้อมอย่างอื่นช่วยมีคือเป็นเหตุว่าทำไมถึงบ่อเล็กเลี้ยงได้ดีกว่าบ่อใหญ่ของพี่พันกวีถ่ายน้ำบ่อยแค่ไหนอะผมถ่ายตามสภาพน้ำแต่ว่าปริมาณการถ่ายเยอะถ่ายน้อยก็ขึ้นอยู่กับกุ้งกับเกี่ยวกับเราเช็คค่าในแอมโมเนียในไตอันทาไลน์อะไรพวกนี้แล้วพี่คุมประมาณที่เท่าไหร่อันทาไลน์ผมตั้งไว้ประมาณ150ครับแอมโมเนียก็อยู่ประมาณ2-3ในไตก็คือไม่เกิน1ถ้าเกิดมันเริ่มขึ้นเราก็เริ่มถ่ายน้ำเยอะบ่ออนุบาลชุดหนึ่งก็จะไปลง3 บ่อพอลง3 บ่อเสร็จบ่ออนุบาลก็เริ่มอนุบาลใหม่พอครบ1 เดือนบ่อนี้ก็เป็นอายุ60 วันอนุบาล30 วันย้ายมาลงที่30 วัน60 วันก็น่าจะอยู่ประมาณสักไม่เกิน70 ตัวผมก็จะเชี่ยนไปครึ่งทีนี้ผมวางแผนไว้ว่ารอบนึงมีการพักบ่อทุกบ่อทุกบ่อต้องพักนะเป็นบ่อ PE 100% ผมก็พักแต่จะพักอยู่ประมาณสัก 5-10 วันอยู่ที่สภาวะแดดคือบ่อต้องแห้งสนิทอย่างน้อย 5-10 วันคือตั้งใจไว้อย่างนั้นผมว่าแสงแดดสำคัญนะหมายถึงฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะใช่มันไปฆ่าเชื้อโรคว่าแสงแดดสำคัญแล้วไม่ได้พักให้บ่อแห้งเลยผมว่ามันน่าจะมีปัญหาอีกอย่างแนวคิดผมคือบ่อหนึ่งถ้าตัวหลักจริงๆแล้วผม45 วันเนี่ยคืออยู่ในบ่อ45 วันเนี่ยผมว่ามากแล้วคือหมายความว่าถ้า45 วันแล้วอยากจะย้ายบ่อละอยากจะย้ายบ่อละแต่ถ้ามันย้ายไม่ได้กุ้งเรา45 วันเนี่ยกุ้งเราก็ไม่อันตรายแล้วหมายความว่าจับก็ไม่ขาดทุนแล้วเพราะถ้า45 วันแล้วเนี่ยรวมกับบ่อชำ30 วันก็เป็น75 วันเหลือ40 กว่าตัวทีนี้พอช่วงท้ายๆที่กุ้งเราปลอดภัยแล้วเราก็วางแผนที่จะใช้สารเคมีน้อยลงก็คือการทรีตด้วยคลอรีนน้อยลงอาจจะเป็นน้ำสดที่ผ่านการตกตะกอนอย่างนี้แต่ว่าบ่อสวยมากๆเลยนะแล้วของพี่พันกวีนี้คือประมาณ2 งานใช่ไหมคะก้นบ่อมัน330 ตารางเมตร